เกิดเหตุเครื่องบินเล็กตกนะครับบริเวณชายหาดเบบี้แกรนด์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเบื้องต้นมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต6คนนะครับโดยมีรายงานว่าบริเวณดังกล่าวอยู่ในพื้นที่เขตรอยต่ออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลตำรวจโทอาชยนต์นะครับไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเกิดเหตุเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตกนะครับระหว่างการปฏิบัติภารกิจทดสอบการบินเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกกระโดดร่มพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีตำรวจอยู่ในเครื่องบินเนี่ยจำนวน6นายนะครับคือพันตำรวจเอกประธานเขียวขำเป็นนักบินคนนี้เสียชีวิตนะครับส่วนคนที่2คือพันตำรวจโทปานเทพมณิวชิรางกูลนะครับเป็นนักบินคนที่2นี้เสียชีวิตนะครับคนที่3ร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนไพรสารนักบิน นะครับคนนี้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลหัวหินแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคนที่400ตำรวจโทธนวัฒน์เมฆประเสริฐสุขเป็นวิศวกรคนนี้เสียชีวิตนะฮะอีกคนนึงคือจ่าสิบตำรวจประวัติพลหงษาเป็นช่างเครื่องเสียชีวิตนะครับแล้วก็คนที่6คือ10ตำรวจตรีจิราวัฒน์มากสาขาเป็นช่างเครื่อง เสียชีวิตนะฮะพลตำรวจโทอาชญ์พลตำรวจโทอาชญนกล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุนะฮะโดยจะมีการเก็บข้อมูลจากซากเครื่องบินพร้อมกล่องบันทึกการบินหรือ Black Box นะฮะแล้วก็พยานแวดล้อมทางเทคนิคแล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านอากาศยานเข้าตรวจสอบร่วมกันอย่างละเอียดนะครับขณะที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้ดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิดแล้วก็จัดพิธีอย่างสมเกียรติพร้อมกำชับให้เร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อป้องกันเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำในอนาคตทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เสียสละจากเหตุการณ์ในครั้งนี้